ไปอยู่ใต้นี่ทีนี้ก็กลัวต้นมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าวก็กลัวต้นมะพร้าวต้นนี้เพิ่งล่มวันนี้คิดว่าต้นนั้นอาจจะล่มทับมีลูกเห็บด้วยใช่ไหมมีลูกเห็บแรงเลยลูกมันมาแบบไม่ใช่มันมารู้ตัวเลยมันมาวืบเลยน่ะนานไหมไม่นานประมาณสัก2 นาที3 นาทีวัดเตลิดเรานี้ยังไงเนี่ยเราที่2 ทุ่มครึ่งครับมันลูกเห็บลงก่อนลูกเห็บลงต้นไม้เล่นตามต้นไม้ลูกเห็บมันลงสัก10 นาทีแล้วฝนก็มาเลยครับลมแรงมากเลยพายุมันมาประมาณ15 นาทีลงหลังคาบ้านนี้ปลิวไปประมาณ150 เมตรครับบ้านไปอยู่อีกบ้านนึงไงเก็บถึงลาดยางครับลาดยางครับคุ้มนึงครับสายไฟดับ4 ชั่วโมงครับสังกะสีไปตัดไอ้สายแรงสูงอ่ะบ้านทางไหนดับหมดสายสังกะสีไปตัดไฟแรงสูงขาดเบื้องต้นก็ได้รับมอบหมายให้จากท่านนายอำเภอเทพสถิตท่านวิชัยตั้งคำเจริญได้ให้ผมเรืองฤทธิ์แบสิวนะครับ